วันนี้พามาดูบรรยากาศฝนตกนะครับน้ำท่วมนะครับที่จังหวัดมุกดาหารนะครับฝนตกหนักมากครับพายุโพดุลนะครับเข้าถล่มอีสานครับตอนนี้ดูนะครับน้ำท่วมเป็นวงกว้างเลยครับแรงมากครับถ่ายทำยากครับหนักมากครับฝนตอนนี้ภาคอีสานเราครับจังหวัดมุกดาหารนะฮะดูนะฮะลมแรงมากครับน้ำท่วมเยอะมากครับคือความรุนแรงของพายุนะครับโอ้โหสุดยอดครับตกหนักมากครับลมแรงครับก็รายงานอยู่อำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารนะครับนี่ตกหนักมากครับตอนนี้ตกตั้งแต่เมื่อคืนครับถึงตั้งแต่ประมาณหัวค่ำประมาณ2 ทุ่มหยุดตอนตี 4แล้วก็มาตกต่ออีกครับตอนนี้เริ่มหนักแล้วครับ